โอ้โหอะไรนั่นอะโหดูน้ำลงดิน้ำลงโหดมากคือแบบลงแรงมากจริงๆอะคันนี้มีกระตุกคันนี้มีกระตุกแต่ไม่รู้ว่าเป็นขยะหรือเปล่า